ซูซูกะเซกเตอร์หนึ่งผมเคยคิดว่าสนามนี้เนี่ยจะขอจบที่ซิลเวอร์ก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ในอนาคตแต่สุดท้ายแล้วใจมันก็ไม่ยอมปล่อยครับสนามนี้เนี่ยโด่งดังว่าเป็นหนึ่งสนาม Circuit Experience ที่ยากที่สุดใน GT7 แล้วมันก็ไม่ใช่ข่าวเลยครับวันแรกแม้จะใช้ G923 แล้วแต่สนามนี้ก็ยังคงท้าทายและยากมากผมกลับไปดูรีเพลย์ของตัวเองและเดโมของเกมแล้วก็เริ่มวางแผนอย่างจริงจังหลักการครบที1เข้าลึกเทรลเบรกออกที2ไม่ต่ำกว่า140กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วไปโฟลว์ต่อที่ที3ถึงที่6แต่พอลงสนามจริงก็อย่างที่เห็นครับรถสไลด์ออกท่าเดียวเลยแล้วก็ดูครับผมถูกโกสทิ้งห่างต่อออกไปเรื่อยๆตามไม่เคยทันก็มีไปดูคลิปของคนอื่นครับบางคนเบรกบ่อยก็ได้ทองไม่ต้องเหมือนเดโมเป๊ะทุกจุดผมก็ค่อนข้างแปลกใจแต่วันเนี้ยรอบนี้ผมยังได้แค่ทองแดงครับสรุปวันแรกผมต้องปิด Ghost Demo แล้วเปิดเป็น Ghost ตัวเองก่อนเพราะว่าตามไม่เคยทันเลยและก็วันนี้ครับซ้อมไป50รอบได้ซิลเวอร์แค่2ครั้งนะครับและรอบเนี่ยคือรอบที่ดีที่สุดในวันนี้ของผมจบที่ 33.166 ครับจริงๆอยากเล่นต่อนะครับแต่วันนี้คิดว่าต้องพักละจึงปิดเกมไปก่อนแล้วมาต่อที่วันที่2ครับวันนี้นะครับซ้อมไปหลายรอบรู้ตัวอีกทีเดโมที่ดูเมื่อวานเนี่ยเขาใช้แพทช์เก่าชาวเน็ตทองที่33กว่าซึ่งตอนนี้เป้าหมายล่าสุดเนี่ยครับคือ 32.8 โหดจัดแม้จะยังไม่ทองแต่วันนี้ผมขับจบบ่อยขึ้นได้เงินก็บ่อยขึ้นรถเริ่มนิ่งแล้วก็เข้าใจโฟลว์มากขึ้นผมใช้เบรกบาลานซ์บวก2ทำให้เข้าโค้งที่1ที่2ตอนแรกเนี่ยได้ดีขึ้นเวลาขยับขึ้นมาอีกแต่ก็ยังห่างทองไปอีกขั้นครับสิ้นวันที่2ผมลังเลว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้จบวันไปทั้งคืนผมคิดแผนในหัวตลอดจนในที่สุดเช้านี้ก็ตัดสินใจกลับมาเลยคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมได้ทองแล้วนะครับโดยวันนี้เน้นเปิด Ghost Demo แล้วไล่แบบกระชั้นชิดเลยเพราะว่าเริ่มควบคุมรถได้ใกล้เคียง Ghost แล้วนี่เป็นภาพช้าช่วงที่1ถึงที่2ผมทำได้ดีขึ้นชัดเจนแต่ S Curve เนี่ยวันนี้ก็ยังโดนทิ้งเหมือนเดิมทำให้ผมพักแล้วกลับไปดูเดโมซ้ำอีกหลายรอบจนเห็นชัดเจนว่าผมแพ้ตรงที4ตรงนี้เลยครับจุดเปลี่ยนคือตอนนี้ต้องเร่งออกจากที4ออกไปแล้วไปตั้งลำด้านขวาก่อนที่จะเร่งเข้าซ้ายเข้ามาครับผ่านตรงนี้ไปต้องเลี้ยงคันเร่งครับและชิดขอบขวาเอาไว้ผ่านที่6 Apex เมื่อไหร่คอยดูนะครับพ้นปุ๊บเหยียบคันเร่งมิดได้เลยไปตั้งลำด้านขวาก่อนที่จะตีซ้ายเข้า T7 ดันหลบครับแม้ผมยังเปิดคันเร่งได้ไม่เต็มเพราะบาลานซ์ยังไม่ดีพอแต่สุดท้ายก็เพียงพอที่จะจบได้ที่โกครับสรุปการเรียนรู้เซกเตอร์1คือพยายามให้โฟลว์ที่สุดจุดเบรกจุดเร่งต้องแม่นโกสมีบัฟเฟอร์กับทองประมาณ 1.2 วิดังนั้นแม้ไม่เพอร์เฟกต์เกือบหลุดกริปยางดังเอสอาร์ตแต่ก็ยังคุมให้ได้ทองได้ผมคิดถูกที่ตัดสินใจใหม่ว่าจะลุยทองต่อเพราะยังคงคิดหาวิธีการขับที่ถูกต้องอยู่ตลอดไม่อยากให้ค้างคาอยากลงไปพิสูจน์ว่าดีขึ้นไหมสุดท้ายก็ดีขึ้นจริงๆการวิเคราะห์สำคัญมากไม่ใช่ว่าแค่ลองลงสนามไปเรื่อยๆแล้วจะพอต้องเข้าใจเสมอว่ากำลังทำอะไรยังไงถูกต้องหรือยังสนามนี้ยังมีอีกหลายเซกเตอร์แต่ตอนนี้ผมขอหยุดไว้ที่ Go เซกเตอร์1ก่อนแล้วไปลุยสนามต่อไปพร้อม mindset ที่เติบโตขึ้นอีกนิดขอบคุณที่ติดตาม Driving Deep แล้วเจอกันใน EP 4 ครับ